สวัสดีครับผมวันนี้วันที่15สิงหาคมปี2568นะครับวันนี้ครับประกันสังคมนะฮะแจ้งข้อมูลนิดนึงให้เราเช็คว่าเหลืออีกกี่งวดถึงจะส่งครบ180เดือนเพื่อรับเงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับวันนี้มาดูกันนิดนึงครับเช็คครับเหลืออีกกี่งวดส่งครบ180เดือนรับเงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับอัปเดตเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมจ่ายเท่าไหร่เปิดวิธีการเช็คเหลืออีกกี่งวดนะครับแล้วก็ส่งครบ180เดือนจะได้รับนะครับเงินคืนตลอดชีวิตนะครับต้องบอกว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่าลูกจ้างนะครับเป็นผู้ประกันตนในกองทุนประกันสังคมซึ่งทุกเดือนต้องจ่ายเงินประกันสังคมนะครับซึ่งลูกจ้างแต่ละคนจะจ่ายไม่เท่ากันนะเพราะคิดตามนะครับฐานเงินเดือนแต่ละคนในอัตรา 5% ของรายได้ต่อเดือนนะครับโดยสำนักงานประกันสังคมครับมีการกำหนดเงินเดือนต่ำสุดเดือนละ 1,650 บาทและสูงสุดไม่เกินเดือนละ 15,000 บาทตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533และกำหนดให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบสูงสุดที่750บาทนะสูงสุด750บาทนะครับทีนี้พูดถึงเงินประกันสังคม750บาทแบ่งเป็นค่าอะไรบ้างมาอัปเดตกันนิดนึงครับหลายท่านก็สอบถามเข้ามาว่าจ่ายเดือนหนึ่งหักสูงสุดใช่ไหม750บาทในส่วนของเงินของเราเนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่รวมในส่วนของเขาเรียกว่าทางด้านของบริษัทที่สมทบอีกนะครับพูดถึง750บาทเขาก็แบ่งออกเป็น3ส่วนเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ในการดูแลเรื่องต่างๆดังต่อไปนี้นะครับส่วนที่1เขาแบ่งออกเป็น 1.5% หรือราวๆประมาณ225บาทนะส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนที่เรียกว่าค่าดูแลรักษาพยาบาลยามที่ผู้ประกันตนเจ็บป่วยคลอดบุตรหรือเสียชีวิตถ้าไม่ใช้สิทธิ์เงินส่วนนี้จะหายไปนะครับอันนี้ไม่ได้คืนหักดิบเลยนะ225บาทนะครับผมถ้าไม่ได้ใช้ก็ถือว่าไม่ได้คืนนะครับส่วนที่2นะครับประมาณ 0.5% นะหรือ75บาทนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นค่าประกันการว่างงานหรือเราตกงานหรือว่างงานก็สามารถทำเรื่องขอนะครับชดเชยจากส่วนนี้ได้อันนี้ก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับใครที่ว่างงานท่านมีสิทธินะครับผมก็เป็นส่วนที่2นะครับส่วนที่3ครับแบ่งเป็น 3% หรือ450บาทเงินในส่วนนี้ครับจะเก็บเป็นเงินออมไว้เมื่อยามเกษียณนะแต่หากขาดส่งหรือหยุดส่งเงินก็จะยังสะสมไว้และสามารถขอคืนได้เมื่อออกจากประกันสังคมที่มีอายุครบนะครับ55ปีบริบูรณ์นะครับบวกกับนะครับการสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นี่ก็เป็น 3% นะเพราะฉะนั้นเนี่ย3ส่วนก็รับรู้แล้วก็เข้าใจนะครับผมเพราะนั้นในส่วนที่1.5% เนี่ยนะครับที่บอกเราประมาณ225บาทนะเขาแบ่งแยกไว้กรณีที่เจ็บป่วยคลอดบุตรหรือว่าเสียชีวิตนะครับแล้วก็ไฮไลท์ก็คือว่าถ้าไม่ใช้สิทธิ์เงินส่วนนี้ก็จะหายไปนะครับไม่ได้คืนโอเคนะครับโดยจะได้รับคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จหรือว่าเงินบำนาญถูกไหมเงินบำเหน็จก็คือจะได้เป็นก้อนมีเงื่อนไขก็คือจำนวนการส่งนะครับที่เราเรียกว่ากี่เดือนถูกไหมเงินบำนาญได้เป็นนะครับแต่ละเดือนไปจนถึงนะครับเราเสียชีวิตแหละที่เรียกว่าตลอดชีวิตนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าการจ่ายนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเรานะครับเลือกส่งนะครับว่าเท่าไหร่ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะแล้วก็ดูรายละเอียดนิดนึงนะว่าเงินบำนาญชราภาพในเรื่องของประกันสังคมจ่ายคืนที่เรียกว่าตลอดชีวิตเนี่ยนะมันประมาณไหนอย่างไรผู้ประกันตนเกษียณนะครับที่เรียกว่าเกษียณเนี่ยต้องมีอายุ55ปีขึ้นไปสามารถขอรับเงินชราภาพได้จากสำนักงานประกันสังคมหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่180เดือนขึ้นไปหรือพูดง่ายๆ15ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับเงินนะครับบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนี่ฮะจุดต่างคือตรงนี้ท่านไหนที่
ส่งเงินสมทบนะครับผมนะไม่ถึง180เดือนนะครับก็จะได้เป็นในส่วนของเรียกว่าเงินบำเหน็จนะครับเงินบำเหน็จก็คือเป็นก้อนนะครับทีนี้พูดถึงในเรื่องของเงินบำนาญชราภาพเขาก็จะมีเงื่อนไขที่สำคัญนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับ 1. หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ180เดือนนะที่เรียกว่า15ปีเนี่ยนะครับผมก็จะได้รับบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน180เดือนจะได้รับเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อระยะเวลาของการจ่ายเงินสมทบครบนะครับ12เดือนนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่อาจจะต้องทำความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับทีนี้เงินบำนาญชราภาพนะครับ2568หรือปีล่าสุดนี้ผู้ประกันตนนะหากเกษียณนะจะได้รับเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันครับปีล่าสุดนะครับสูตรกรณีการนำส่งนะครับครบ180เดือนก่อนนะครับจะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายวงเล็บครับฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด 15,000 บาทนะครับตัวอย่างเช่นผู้ประกันตนนะครับที่อายุ55ปีจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนมีรายได้เฉลี่ย60เดือนสุดท้ายก็คือ 15,000 บาทผู้ประกันตนครับจะได้รับเงินบำนาญเดือนละ 3,000 บาทอันนี้ก็คือจากการคำนวณนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดูรายละเอียดตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงสูตรกรณีนะครับนำส่งเกิน180เดือนบ้างก็จะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับวงเล็บครับฐานเงินเดือนเฉลี่ยสูงสุด 15,000 บาทเช่นเดียวกันและจะได้เพิ่มอีก 1.5% ของทุกปีนะครับก็เท่ากับว่า 20% บวกนะครับวงเล็บ 1.5 คูณจำนวนปีก็ดูว่าหลังจากใช่ไหมหลังจาก10ปีที่15ไปเนี่ยปีที่16ก็บวก 1.5 นะเขาเรียกว่าหลังจากนั้นไปบวกเพิ่ม 1.5 นะครับตัวอย่างเช่นนะครับผู้ประกันตนอายุ60ปีจ่ายเงินสมทบมาแล้วนะครับ35ปีนะครับถ้าคิดจำนวนเดือนก็อยู่ที่420เดือนมีรายได้เฉลี่ย60เดือนสุดท้ายครับ 15,000 บาทผู้ประกันตนครับจะได้รับเงินนะครับที่เรียกว่าบำนาญเนี่ยนะเดือนละ 7,500 บาทเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นลักษณะนะครับผมที่คำนวณให้เราเห็นภาพนะครับว่ารูปแบบสำหรับในเรื่องของการคำนวณเป็นอย่างไรนะครับทีนี้วิธีการตรวจสอบเงินบำนาญนิดนึงนะครับผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับว่าส่งเงินบำนาญชราภาพมาแล้วกี่เดือนซึ่งประกันสังคมครับมีช่องทางให้เราตรวจสอบเนี่ยได้หลากหลายและง่ายขึ้นนะครับวิธีการตรวจสอบเงินบำนาญชราภาพนะครับว่าเราส่งกี่เดือนหรือเหลืออีกกี่เดือนนะครับจะได้สิทธิ์บำนาญชราภาพ 1. ครับสามารถเข้าไปตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมเช็คผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมได้ซึ่งมีกระบวนการนะครับไม่ยากเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผมแล้วก็เลือกผู้ประกันตนถ้าไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนครับให้เลือกสมัครสมาชิกนะครับเข้าสู่ระบบด้วยการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเข้าสู่หน้าตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตนเลือกข้อมูลการส่งเงินสมทบนะครับจากนั้นครับระบบจะแสดงข้อมูลของแต่ละคนทั้งงวดเงินสมทบวันที่ชำระเงินเปอร์เซ็นต์เงินสมทบแล้วก็จำนวนเงินที่ผู้ประกันตนนำส่งนะครับสำหรับการเช็คยอดชราภาพประกันสังคมเนี่ยนะครับให้เลือกการคำนวณเงินชราภาพนะครับให้เลือกนะการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพจากนั้นครับระบบจะแสดงข้อมูลจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับจำนวนเงินสมทบของรัฐแล้วก็ยอดรวมวงเล็บเป็นรายปีนะครับอันนี้คือช่องทางแรกที่เข้าผ่านเว็บไซต์นะครับหรือช่องทางที่2นะครับอันนี้ก็เคยนำเสนอไปแล้วสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน SSO Push นะครับในระบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยแล้วก็เลือกนะครับได้คำนวณต่อได้ถ้าเราส่งอีกกี่ปีนะเราจะได้นะครับในเรื่องของที่เรียกว่า
เงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเนี่ยได้เดือนละกี่บาทนะก็อันเนี้ยง่ายเหมือนกันครับก็ดาวน์โหลดนะครับมาแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ดำเนินการเลือกนะครับนะสำหรับในเรื่องการตรวจสอบเงินชราภาพแล้วก็ใส่จำนวนเดือนเข้าไปนะครับที่เรานำส่งนะครับผมก็จะปรากฏในเรื่องของเงินที่เราจะได้รับนะครับในส่วนของต่อเดือนนะที่เรียกว่าเงินชราภาพนะครับหรือว่าเงินบำนาญชราภาพนั่นเองก็ถือว่า2ช่องทางครับไม่ยากสำหรับในเรื่องของเว็บไซต์ก็ดีหรือผ่านแอปพลิเคชันก็แล้วแต่นะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้านะครับเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับทั้งนี้หากมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับประกันสังคมก็สามารถเข้าไปสอบถามผ่านเว็บไซต์ได้หรือโทรสายด่วนนะครับ1506นะครับบริการตลอด24ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานด้วยนะครับที่แบ่งปันเนาะสำหรับสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับเช็คว่าเราส่งกี่เดือนจะได้รับนะครับจำนวนต่อเดือนนะหลังจากที่เราครบกำหนดเงื่อนไขนะประมาณกี่บาทต่อเดือนก็ถือว่าอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมเราจะนำกลับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับแต่ละกลุ่มที่สำคัญนะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับเพื่อจะไม่พลาดสิทธิสวัสดิการดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมที่ช่องของเราแน่นอนนะครับขอบพระคุณนะสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่เขาเรียกว่าเอามาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันพิมพ์มาสอบถามอย่างต่อเนื่องละกันนะครับผมนะเดี๋ยวอย่างไรมีข้อมูลอื่นใดครับผมที่เป็นประโยชน์ก็นำกลับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครั